มันไม่ใช่ไก่โอ๊กธรรมดาเพราะว่ามันเป็นไก่โอ๊กถึง200ตัวนะครับสวัสดีครับผมยอดกูต้าสตอรี่ตอนนี้เราอยู่กับรายการมะหือหมาวันนี้ผมอยู่กับสนิมครับทุกคนแล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปบ้างแล้วนะครับว่าสนิมเนี่ยจริงๆเขาเป็นเด็กพิเศษก็คือเขาเป็นโรคซิลิเบล่าไฮเปอร์เพลเซียนะครับสมองส่วนท้ายของเขาอ่ะจะไม่ค่อยปกตินักถ้านึกไม่ออกก็จะเหมือนแรมไม่ค่อยดีคอมพิวเตอร์ที่แรมไม่ค่อยดีการสั่งงานในการเคลื่อนไหวของเขาจะกะแล้วก็คาดคะเนไม่ค่อยถูกอย่างเช่นเวลาเขาจะขึ้นบันไดลงบันไดเขาจะยกมือให้เว่อร์ไว้ก่อนหรือลงกระโดดลงรถอย่างเงี้ยเขาก็จะกะไม่ถูกเขากระโดดสูงมากแล้วก็เวลาเบรกอะไรอย่างเงี้ยก็จะหัวทิ่มหัวตำทำให้ตอนเด็กๆเขาล้มบ่อยแล้วก็คางของเขาเนี่ยจะเป็นแผลตลอดเวลาสนิมเนี่ยเขาเป็นหมาที่ข้างไคล้ของเล่นชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือไก่โอ๊กนะขอเฮ้ยขอเถอะนะเฮ้ยนิมขอนะขอวันนี้ผมก็เลยจะเอาไก่โอ๊กเนี่ยมาเซอร์ไพรส์สนิมครับแต่มันไม่ใช่ไก่โอ๊กธรรมดาเพราะว่ามันเป็นไก่โอ๊กถึง200ตัวนะครับตอนนี้ส้มกำลังไปซื้อให้ที่สำเพ็งอยู่นะครับนี่วันนี้เราก็เฮ้ยเอาค้ากันนี่เอาค้ากันอันนี้คือเราได้ภารกิจมาเราซื้อไก่โอ๊กให้ เอาค้า พี่ กั ย น อ ใช่ ด ไหม นี่แล้วก็มี2ไซส์มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่แพ็คละ100 บาทอันนี้6ตัว100อันนี้12ตัว100ซื้อไป100ตัวเอาเพิ่มครบเอานี้เอาไก่ใหญ่ลงก่อนไก่ใหญ่ต้อง7 ห่อแล้วไก่ต้ม1แล้วน้องไก่ต้มด้วย เอาโอ้ยใส่ได้เปล่าทำไป2 ถุงเนาะเดี๋ยวมันจะไปหล่นนะอย่าให้มันหล่นคืนเดี๋ยวเวลามันจะไม่ให้มันจะไปโดนทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า EP ต่อไปอยากให้เราทำอะไรตอนนี้นะครับกูต้าสตอรี่มีสินค้าใหม่มาให้ทุกคนได้ดูนะครับนั่นคือหมอนผ้าห่มกูต้ากอลัมน์นะครับมีเป็นหน้ากอลัมน์ที่กำลังตาเหลือกๆแล้วกูต้ากำลังยิ้มอยู่นะครับตรงนี้สามารถเอามือสอดเข้าไปได้แล้วด้านหลังนะครับก็จะมีผ้าห่มให้เราดึงออกมาแล้วก็ห่มได้ในรถได้นะครับมันก็จะเป็นสีขนของกูต้านะส่วนตัวกอลัมน์มันก็จะเป็นขนสีขนของกอลัมน์เลยขนาดผ้าห่มก็ใหญ่ผมได้เต็มตัวนะครับตอนนี้หมอนผ้าห่มกูต้ากอลัมน์นะครับมีขายที่ Line แอดกูต้าสตอรี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับคนที่มาช้าก็จะไม่ทันนะครับเพราะว่าหมอนเรามีจำนวนค่อนข้างจำกัดใครที่สนใจจะซื้อนะครับก็ให้ดูที่ใต้ description ก่อนนะครับว่าโซลเอาท์ไปหรือยังนะครับถ้าเกิดโซลเอาท์ก็แสดงว่าหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำการแกะถุงไก่โอ๊กเพื่อรวมกันนะครับคือระหว่างที่เรากำลังถอดถุงไก่โอ๊กนะครับเราก็ต้องทำด้วยเสียงที่เบาที่สุดเพราะว่าเวลาแกะไปมันก็จะดังโอ๊กโอ๊กไปแล้วไอ้หนิมมันก็จะรู้ตัวครับเนี่ยครับแค่มันได้ยินเสียงไก่โอ๊กนิดเดียวมันก็รู้แล้วนะครับเพราะอย่าเสียงดังก็วันโดนเมนลี่ไงตัวอันนี้ก็โดนนิดเดียวก็ร้องแล้วก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผสมคละกันไปตอนนี้ไก่โอ๊กทั้ง200ตัวก็ได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับมาเลยโอ้โหมันจะยั่วๆหน่อยนะถ้าเกิดสนิมเห็นน่าจะเอ้ยมันเห็นมันได้ยินเสียงฮึบอยู่ไหนวะมันเริ่มเห็นเดี๋ยวผมจะเอาไก่โอ๊กครับอะไรบนผ
ผล่หน้ามาอย่างนี้เอาผ้าห่มคลุมแล้วก็เดี๋ยวลองกดไก่โอ๊กให้มันได้ยินเสียง แล้วเราจะมาดูรีแอคชั่นว่ามันอ้าวมันไปเจอของเล่นใหม่ What? มันไม่สนใจของเล่นเราอะ ไอ้หนิมซื้อมาแพงนะเว้ยไปเลือกกองให้เราไปเดี๋ยวยังไงผมก็ยังเชื่อว่าสนิมน่าจะสนใจไก่โอ๊กของผมนะครับ แล้วก็ผ้าห่มมาซ่อนไว้ก่อนเอาผ้าห่มมาหน่อยผ้าห่มมันเริ่มเห็นแล้วนี่ถ่ายดิตรงไหนดีวะตรงนี้อ่ะมันเห็นไปก่อนไม่มีอะไรสนิมเนี่ยครับเวลาเห็นไก่โอ๊กเนี่ยเขาจะคลั่งไคล้แล้วเขาจะหาตามเสียงหาตลอดยกตัวอย่างเช่นนะครับใครอยากได้ไก่โอ๊กบ้างไก่โอ๊กยั่วจ้าไก่โอ๊กยั่วจ้าตอนนี้เหมือนสนิมจะเริ่มรู้แล้วนะครับเพราะมันเดินตามผมทุกย่างก้าวเลยโอ้โหมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะตอนนี้สนิมก็กำลังจะดึงผ้าห่มให้เปิดนะครับเฮ้ยหนิมอย่าดึงมันไม่มีหรอกไม่มีไก่โอ๊กหรอกข้างในอ่ะไม่มีเฮ้ยสนิมเอาไหมหนิมแทนดูหน้ามันสินั่งเลยจ้านั่งรอเลยเอาไหมงงทำตัวไม่ถูกงงไปเดี๋ยวเราจะลองย้ายไปที่สนามหญ้าดูนะครับแวะพักเฮ้ยครับหมาเวลานอนหงายท้องแปลว่าเขารู้สึกผ่อนคลายมากๆครับฟินเวอร์โอ้โหนอนหงายท้องอยู่ท่ามกลางไก่โอ๊กเป็นฝูงโอ้โหสุดยอดขอดิเฮ้ยขอดิโอ้ห่วงเหรอฉันห่วงฉันมาทวงของฉันคืนฉันไม่เคย เป็นไงกันบ้างครับไก่โอ๊ก200 ตัว
ป๊บหนึ่งพ่อขอปิดรายการก่อนไก่โอ๊ก200 ตัวที่ให้สนิมไปตอนแรกก็คิดว่านางจะไม่เล่นแล้วนะครับ แต่สุดท้ายนางก็เล่นแบบซอฟๆนางโอเคที่จะได้อยู่กับไก่เยอะๆมากกว่าเล่นไก่เยอะๆเพราะว่ามันพอไก่อยู่รวมกันเยอะๆมันก็จะเสียงดังใช่ไหมครับสำหรับวันนี้รายการว่าหือหมาก็ขอจบลงไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ EP หน้าอยากให้เราทำอะไรและอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามรายการว่าหือหมาทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มตรงทาง Facebook Watch นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย